우주 만물을 창조하시고 인간 역사를 주관하시는 하나님 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสร้างจักรวาลทั้งปวงและมวลมนุษยชาติ 우리가 죄인이었지만 예수님의 십자가의 사랑으로 우리를 구원받게 해주심에 감사합니다. เราผู้ที่เคยเป็นคนบาปแต่ว่าพระองค์ทรงช่วยเราให้รอดจากความบาปเราขอบพระคุณพระองค์ 그 사랑과 은혜를 저희만 아는 것이 아니라 우리 주위 사람들에게 전하기를 원합니다. ไม่ใช่เพียงแค่เราเท่านั้นที่อยากจะรับรู้ถึงความรักและพระคุณของพระองค์แต่เราอยากจะประกาศให้กับคนรอบๆข้างเราด้วย 먼저 하나님을 아는 지식으로 더욱 채워주시옵소서. ขอพระองค์ทรงช่วยเติมเต็มพระสติปัญญาของพระองค์ให้แก่เราก่อนด้วยเถิด 교회가 서로 사랑하고 하나 될 수 있도록 도와주시옵소서. และขอพระองค์ทรงช่วยให้คริสตจักรเป็นหนึ่งเดียวกันด้วย 오늘 말씀을 통해서 하나님이 우리 개인에게 주시고자 하는 말씀을 깨닫게 도와주시옵소서. ผ่านพระวจนะในวันนี้ขอพระองค์ทรงช่วยให้เรารู้จักตระหนักถึงตัวเองได้มากยิ่งขึ้นด้วยเถิด 사탄 마귀의 방해를 물리쳐 주시고 말씀에 집중하게 도와주시옵소서. และขอพระองค์ทรงช่วยปกป้องเราจากมารซาตานให้เราจดจ่ออยู่กับพระวจนะของพระองค์ด้วย 모든 것 감사드리며 예수님 이름으로 기도드렸습니다. ขอบคุณในทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ประทานให้และอธิษฐานในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘. 네, 고린도후서 5장 15절을 찾겠습니다. เราจะเปิดหาพระธรรม2 โครินธ์นะคะบทที่5ข้อที่15ค่ะ 네, 고린도후서 5장 15절 화면을 보시고 같이 한번 읽어보겠습니다. พระธรรม2 โครินธ์บทที่5ข้อที่15นะคะเราจะมองที่หน้าจอและอ่านพร้อมๆกันค่ะ และพระองค์สิ้นพระชนม์เพื่อทุกคนเพื่อบรรดาคนที่มีชีวิตอยู่จะไม่อยู่เพื่อตัวเองอีกต่อไปแต่จะอยู่เพื่อพระองค์ที่สิ้นพระชนม์และทรงเป็นขึ้นมาเพราะเห็นแก่เขาทั้งหลาย 예, 우리의 신앙생활은 하나님의 말씀에 의해서 좌우됩니다. คือในชีวิตทางความเชื่อเรานะคะขึ้นอยู่กับพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 네, 수많은 신앙의 경험과 체험도 성경적이지 않으면 옳다라고 말할 수 없습니다. ประสบการณ์หรือการสัมผัสต่างๆมากมายที่เรามีนะคะถ้าหากไม่ตรงกับพระคัมภีร์นั่นไม่สามารถพูดได้ว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องค่ะ 어떤 사람이 올바른 믿음을 가졌다고 말할 수 있을까요? บางคนเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าใครมีความเชื่อที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง 우리가 하나님의 자녀라는 사실을 어떻게 알릴 수 있을까요? และเราจะบอกได้ยังไงคะว่าเราเนี่ยเป็นบุตรของพระเจ้าที่แท้จริง 첫 번째로는 그가 말씀을 확신하고 있는지 คืออย่างแรกนะคะเราต้องดูว่าคนคนนั้นนะคะมีพระวจนะที่ถูกต้องหรือไม่ 두 번째로는 말씀대로 살아가고 있는지를 확인해 보는 겁니다. และอย่างที่สองนะคะเราต้องดูว่าคนคนนั้นนะคะใช้ชีวิตตามพระวจนะอยู่หรือไม่ 올해 2025년을 시작하면서 신앙이 성장했으면 좋겠다라고 마음에 생각을 했을 거예요. ในปีนี้นะคะในปี 2025 นี้เราก็อาจจะมีความคิดที่ว่าปรารถนาอยากจะมีการเติบโตขึ้นในทางชีวิตทางความเชื่อค่ะ 성장은 말씀에 근거해서 성장하는 것이지 말씀 없는 성장은 없습니다. การเติบโตนั้นนะคะจะต้องเป็นไปตามพระวจนะค่ะถ้าไม่มีพระวจนะแล้วจะไม่มีการเติบโตขึ้นค่ะ 여기 예수님이 나를 위해서 죽어주신 이유가 나와 있습니다. ตรงนี้นะคะในพระวจนะนี้มีเหตุผลที่ว่าทำไมพระเยซูถึงทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเราออกมาค่ะ 자, 예수님이 모든 사람을 대신하여 죽으신 이유가 무엇일까? แล้วคำถามคือพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเราทุกคนเพื่ออะไรคะ 다시는 우리 자신을 위해서 살지 않기 위해서입니다. เพื่อบรรดาคนที่มีชีวิตอยู่จะไม่อยู่เพื่อตัวเองอีกต่อไปค่ะ 여기 자신을 위하여라는 것이 바로 자아입니다. คำว่าไม่อยู่เพื่อตัวเองตรงนี้นะคะก็คือไม่อยู่เพื่อตัวตนของตัวเองค่ะ 자, 내 자아를, 내 자신을 말씀 안에서 잘 통제해야지만 신앙생활을 성공할 수 있습니다. ตัวตนของเรานะคะหรือว่าตัวเราเองเนี่ยจะต้องอยู่ภายใต้พระวจนะนะคะจะทำให้ชีวิตในทางความเชื่อของเราเนี่ยเติบโตขึ้นได้ค่ะ 그래서 오늘 제목을요
그리스도 안에서 새로운 자아라고 정해봤습니다. ดังนั้นหัวข้อพระวจนะในวันนี้นะคะก็คือตัวตนใหม่ในพระคริสต์ค่ะ 자, 여기 우리 배운 것처럼 이사야서 14장에는 이 루시퍼 천사가 타락을 했습니다. ก็อย่างที่เราได้เรียนรู้กันไปนะคะในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 14 เกี่ยวกับลูซิเฟอร์นะคะลูซิเฟอร์ 예, 하나님의 가장 아름다운 천사, 지혜 있는 천사로 만들어졌지만 죄 때문에 하나님을 대적하는 사탄 마귀가 됐어요. พระเจ้านะคะสร้างทูตสวรรค์ตนนี้ขึ้นมาให้เป็นทูตสวรรค์ที่มีปัญญาและงดงามมากที่สุดนะคะแต่ว่าเนื่องด้วยจากความบาปนะคะเขาจึงกลายเป็นซาตานที่ต่อต้านพระเจ้าค่ะ 자, 여기 아담과 하와 우리 조상입니다. ตรงนี้ในรูปนะคะก็คืออาดัมและเอวาค่ะ 그러나 그들의 죄가 바로 사람을 죄의 노예로 바뀌고 말았습니다. แต่ว่าก็คืออาดัมและเอวานะคะได้ทำบาปนะคะทำให้ถูกแยกออกจากพระเจ้าไปค่ะ 자, 천사도 죄 때문에 사탄이라는 신분으로 바뀌었어요. ทูตสวรรค์ก็เช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าทูตสวรรค์ตนนี้นะคะทำบาปก็เลยทำให้เปลี่ยนจากทูตสวรรค์ให้กลายเป็นมารซาตานค่ะ 사람도 죄 때문에 죄인이라는 신분으로 바뀐 겁니다. คนเราก็เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยทำบาปทำให้สถานะของเราเปลี่ยนจากมนุษย์กลายเป็นคนบาปค่ะ 하나님은 죄를 미워하시기 때문에 이 죄를 해결하시기를 원해요. พระเจ้านะคะพระองค์ทรงเกลียดชังบาปมากๆค่ะ ดังนั้นพระองค์จึงต้องการประสงค์ที่จะแก้ไขปัญหาบาปนี้ค่ะ 이 죄를 해결하기 위해서 누구를 준비했습니까? เพื่อจะแก้ไขบาปนี้นะคะ พระองค์ได้เตรียมใครคะ 예, 바로 예수 그리스도가 이 땅에 오셔서 십자가의 죽으심으로 죄를 해결하셨습니다. ใช่ค่ะพระองค์ได้ทรงจัดเตรียมพระบุตรองค์เดียวของพระองค์นะคะ ให้ลงมายังแผ่นดินโลกนี้นะคะ แล้วก็ถูกตึงบนไม้กางเขนแล้วก็ยกอภัยบาปให้เราค่ะ 죽으시고 부활하셔서 이 세상의 모든 죄를 말끔하게 해결하셨습니다. พระองค์นะคะได้สิ้นพระชนม์และฟื้นคืนพระชนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งทำให้บาปทั้งหมดในโลกใบนี้ค่ะ ถูกลบล้างไปถูกอภัยโทษไปค่ะ 예, 이제 우리는 아담 안에서 살았다가 그리스도 안으로 신분과 주소가 바뀐 거예요. ตอนนี้นะคะเราที่เคยอยู่เป็นสมาชิกในครอบครัวของอาดัมตอนนี้ก็ได้ย้ายสถานะค่ะมาอยู่ในพระคริสต์แล้วค่ะ 자, 로마서 6장 11절 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านพระธรรมโรมบทที่ 6 ข้อที่ 11 ด้วยกันค่ะ ในทำนองเดียวกันพวกท่านจงถือว่าท่านได้ตายต่อบาปและมีชีวิตสนิทกับพระเจ้าโดยพระเยซูคริสต์ 자, 이제 구원받은 사람은 너희 자신을 죄에 대해서 죽은 자로 여겨야 됩니다. ตอนนี้นะคะคนที่ได้รับความรอดเนี่ยพวกท่านถือว่าได้ตายต่อบาปไปแล้วค่ะ 예. 자, 우리는 죄를 하나님이 십자가에서 해결해 주셨기 때문에 우리는 죄에 더 이상 지배받지 않을 수 있습니다. เพราะว่าเรานะคะได้รับการลบล้างบาปไปแล้ว โดยที่พระองค์เนี่ยทรงถูกตึงบนไม้กางเขนนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะไม่ต้องการที่จะทำบาปอีกต่อไปค่ะ 그래서 사탄은요 계속 우리가 죄를 짓도록 하기 위해서 육체라는 것을 사용합니다. แต่ว่ามารซาตานนะคะพยายามใช้วิธีต่างๆเนี่ยเพื่อให้เราอยู่ภายใต้การควบคุมของอำนาจบาปนะคะ มันก็เลยพยายามล่อลวงเราด้วยเนื้อหนังค่ะ 예. 자, 여기 육체는 바로 우리 죄악된 인간의 본성을 말합니다. ทุกคนคะคำว่าเนื้อหนังในที่นี้นะคะ ก็หมายถึงว่าเราเนี่ยเป็นผู้ที่มีเชื้อบาปอยู่ในตัว มีธรรมชาติบาปอยู่ในตัวค่ะ 예. 마귀는 우리 육체 중에 바로 내 자신, 이 자아라는 것을 사용합니다. และมารจะใช้หนึ่งในเนื้อหนังของเรานะคะ นั่นก็คือตัวตนของเราค่ะ 자, 내 육체대로 생각하고 육체대로 살면 하나님과 멀어지게 되는 거예요. ถ้าเกิดว่าเราใช้ชีวิตตามเนื้อหนังนะคะ ตามความต้องการของเนื้อหนังเราเนี่ยจะทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าเนี่ยออกห่างกันค่ะ 자, 여기 육체에 마지막에 H라는 단어가 있습니다. ทุกคนคะคำว่า flesh เนี่ยตัวสุดท้าย flesh ตัวสุดท้ายจะเป็นตัว h ค่ะ 이 H를 빼버리고 거꾸로 읽으면 자아가 됩니다. ถ้าตัดตัว h ตรงนี้ออกนะคะ ถ้าอ่านย้อนหลังมาก็จะเป็นคำว่า self 자, 여기 내 마음속에 의자가 있어요. ในใจของเรานะคะมี
ในหัวใจของเราเนี่ยมีที่นั่งอยู่ค่ะ มีบัลลังก์อยู่ 이 마음속의 의자에 내 자아가 앉아 있어야 될까요? 아니면 예수님이 앉아 있어야 될까요? ในบัลลังก์หรือว่าในที่นั่งในจิตใจของเราอะค่ะ ต้องเป็นตัวเราเองที่นั่งอยู่ตรงนั้น หรือว่าเป็นพระเจ้าที่นั่งอยู่ค่ะ 신앙이 성장한 사람은 예수님이 여기에 앉아 계셔서 예수님 뜻대로 살아갑니다. ผู้ที่ชีวิตในทางความเชื่อเติบโตขึ้นนะคะ ก็จะมีพระเยซูเนี่ยนั่งอยู่ในใจและใช้ชีวิตในตามทางของพระเยซูตามที่พระองค์ทรงนำค่ะ 그런데 신앙이 어린 사람은 내 마음에 내 자아가 앉아 있어서 내 생각과 내 마음대로 살아가는 거예요. แต่ว่าคนที่มีตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางนั่งอยู่ในใจนะคะ ก็จะไม่มีทางเติบโตในทางความเชื่อค่ะจะใช้ชีวิตตามความคิดของตัวเองตามความต้องการของตัวเองค่ะ 그래서 오늘 그 방법을 설명할 겁니다. ดังนั้นนะคะวันนี้อาจารย์จะมาอธิบายเกี่ยวกับวิธีการให้ฟังค่ะ 자, 여기 첫사람 아담은 하나님의 형상대로 지음을 받았어요. ตรงนี้นะคะอาดัมนะคะมนุษย์คนแรกของโลกนะคะได้ถูกสร้างขึ้นมาตามพระฉายาของพระเจ้าค่ะ 하나님과 대화하고 하나님 말씀에 순종하면서 살았습니다. ได้ใช้ชีวิตมาโดยการที่พูดคุยกับพระเจ้าได้รับความรักจากพระเจ้านะคะใช้ชีวิตมาด้วยการเชื่อฟังค่ะ 이것은 아담의 마음의 의자에 예수님, 하나님이 주인인 거예요. นี่หมายความว่านะคะภายในใจของอาดัมเนี่ยมีพระเจ้าเป็นเจ้าของค่ะ 그런데 사탄 마귀가 유혹을 해서 아담이 불순종을 했습니다. แต่ว่าอาดัมนะคะไม่เชื่อฟังโดยมาซึ่งการหลอกลวงจากมารซาตานค่ะ 불순종을 했다는 것은 아담의 마음에 예수님을 끌어내리고 자기 자아가 딱 앉은 거예요. คำว่าการล่อลวงจากมารซาตานนะคะก็คือทำให้อาดัมเนี่ยไม่เชื่อฟังพระเจ้าอีกต่อไปค่ะแล้วทำให้ภายในจิตใจของอาดัมที่มีพระเจ้าอยู่เนี่ยพระเจ้าถูกเอาออกไปค่ะ 내 마음의 주인을 예수님에게서 내 자신으로 바꾸는 것이 바로 죄입니다. การที่เปลี่ยนจากพระเยซูคริสต์ที่นั่งอยู่ในใจเราให้กลายเป็นตัวเองนะคะนั่งอยู่ในใจตัวเองเนี่ยนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าบาปค่ะ 자, 그래서 하나님은 아담과 하와를 좋은 나무로 지었는데 죄를 지어서 나쁜 나무가 된 거예요. คืออาดัมนะคะถูกสร้างมาให้เป็นต้นไม้ที่ดีค่ะ แต่ว่าเป็นเพราะบาปนะคะทำให้สถานะของอาดัมเนี่ยจากต้นไม้ที่ดีกลับกลายเป็นต้นไม้ที่ไม่ดีค่ะ 이 나쁜 씨앗, 죄를 모든 인류에게 다 물려주었습니다. และต้นไม้ที่ไม่ดีต้นนี้นะคะ ส่งต่อเป็นเมล็ดพันธุ์ให้กับทุกคนค่ะ ให้กลายเป็นคนบาป 그래서 우리는 태어날 때부터 죄인으로 나쁜 씨앗을 가지고 태어난 거예요. ดังนั้นนะคะเราทุกคนจึงเกิดมาเป็นคนบาปเพราะว่าได้รับเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ดีตรงนี้มาค่ะ 자, 이사야서 53장 6절에 우리는 다 양 같아서 그릇 행하여 각기 제 길로 갔다라고 돼 있죠. ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 53 นะคะ ข้อที่ 6 บอกไว้ว่า เราทุกคนหลงทางไปเหมือนแกะต่างคนต่างหันไปตามทางของตนเองใช่ไหมคะ 우리는 태어나서 하나님을 모르고 내 마음대로 살았어요. ตอนที่เราเกิดมาค่ะ เราก็ไม่รู้จักพระเจ้าแล้วเราก็ใช้ชีวิตมาตามความคิดของตัวเองตามใจของตัวเองค่ะ 각기 자신의 길로 갔다는 것은 내 마음의 중심이 하나님이 아니라 내 자아가 앉아 있는 거예요. การที่เราใช้ชีวิตตามใจตัวเองนะคะ นั่นไม่ได้แปลว่ามีพระเจ้าอยู่ในจิตใจแต่เราใช้ชีวิตตามเนื้อหนังตามความต้องการของตัวเองค่ะ 우리는 각자 흩어져 있던 길 잃은 양이었는데 예수님 때문에 이렇게 한 곳에 모였습니다. เราทุกคนนะคะในตอนแรกเราก็เหมือนหลงทางไปเหมือนแกะที่อยู่คนละทิศคนละทาง แต่ว่าเรามารวมตัวกันได้เพราะว่าพระเยซูคริสต์นั่นเองค่ะ 그래서 갈라디아서 2장 20절에 보면 그런즉 이제는 내가 사는 것이 아니요 내 안에 그리스도께서 사셨다라고 말씀하고 있습니다. ดังนั้นนะคะถ้าดูในพระธรรมกาลาเทียบทที่2ข้อที่20นะคะก็จะบอกไว้ว่าข้าพเจ้าเองเนี่ยไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปแต่พระคริสต์ต่างหากที่มีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า 자, 내 안에 구원받은 사람은 내 안에 예수님이 계셔요. คือคนที่ได้รับความรอดนะคะจะมีพระคริสต์พระเยซูคริสต์เนี่ยอยู่ในเราค่ะ 맞습니까? ใช่ไหมคะ 예. 그런데 새로운 주인이 들어왔는데 자꾸 나는 새로운 주인을 몰아내고 내 자아가 주인이 되려고 하고 있어요. คือแต่ปัญหาก็คือแม้ว่าจะมีเจ้านายใหม่เข้ามาอยู่ในเราแล้ว แต่เราก็ยังดื้อด้านที่จะฉันจะใช้ชีวิตตามตัวเองฉันจะเป็นเจ้านายของตัวเองอยู่อย่างนี้ค่ะ 예.
내 마음의 주인을 예수님으로 선택할 건지 내 자아로 선택할 건지 둘 중에 하나입니다. ดังนั้นนะคะเราต้องเลือกระหว่างสองอย่างนี้ก็คือ เราจะเลือกว่าเราจะอยู่ภายใต้พระคริสต์หรือเราจะอยู่ภายใต้การครอบงำของตัวเองค่ะ 구원받은 사람은 항상 이 갈등과 선택을 하게 돼 있어요. คนที่ได้รับความรอดแล้วนะคะจะมีการขัดแย้งเรื่องนี้อยู่สม่ำเสมอค่ะอยู่ตลอดค่ะ 그래서 사도 바울은 로마서 7장에 길게 이 겉사람과 속사람을 비교하고 있습니다. ดังนั้นนะคะอัครสาวกเปาโลเนี่ยก็ได้พูดไว้ในหนังสือพระธรรมโรมบทที่ 7 นะคะ 네. 여러분 속사람은 바로 예수님입니다. บอกไว้ว่าในจิตใจเราเนี่ยมีพระคริสต์อยู่ค่ะพระเยซูคริสต์อยู่ 여러분의 겉사람은 바로 내 육신, 자아를 말합니다. แต่ภายนอกของเรานะคะมีเนื้อหนังมีความต้องการฝ่ายเนื้อหนังอยู่ค่ะ 자, 그러면 이 내 속에 있는 내 육체의 본성에 있는 자아에는 어떤 특징들이 있을까요? แล้วถ้าอย่างนั้นคำว่าตัวตนที่อยู่ในเนื้อหนังของเราเนี่ยค่ะมีลักษณะอย่างไร 8가지 우리 죄의 본성을 소개하고자 합니다. เดี๋ยวอาจารย์นะคะจะพูดให้ฟังถึง 8 อย่างค่ะ เกี่ยวกับตัวตนลักษณะของตัวตนที่อยู่ในภายในของเราค่ะ 자, 첫 번째로 여기 자기 사랑입니다. อย่างแรกนะคะคือการรักตัวเองค่ะ 세상의 수많은 책이나 미디어에서는 자기 자신을 사랑하라고 가르칩니다. หลายๆสื่อหลายๆหนังสือบนโลกใบนี้นะคะก็ต่างจะสอนว่าให้เรารักตัวเองค่ะ 그런데 중요한 것은 그리스도 안에서 자존감이 높아지는 것은 맞습니다. แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยก็คือการที่พระเยซูคริสต์นะคะอยู่ในเราเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ 그러나 예수님이 빠진 상태에서 자기를 사랑하게 되면 그것은 죄로 연결됩니다. แต่การที่เราไม่มีพระคริสต์อยู่ในใจนะคะเป็นตัวตนของตัวเองอยู่ในใจเนี่ยนั่นคือเรียกว่าบาปค่ะ 예. 그래서 성경에도 디모데후서 3장 1절 2절 같이 읽어보겠습니다. ดังนั้นนะคะเราจะอ่านพระธรรม2ทิโมธีบทที่3ข้อที่1ข้อที่2ด้วยกันค่ะ แต่จงเข้าใจข้อนี้คือวาระสุดท้ายนั้นจะเป็นเวลาที่น่ากลัว เพราะผู้คนจะเห็นแก่ตัวรักเงินทองโอ้อวดหยิ่งยโสชอบดูหมิ่นไม่เชื่อฟังพ่อแม่อกตัญญูชั่วร้าย 여기 말세 마지막 시대의 특징입니다. ทุกคนคะคำว่าวาระสุดท้ายในที่นี้นะคะหมายถึงว่ายุคสุดท้ายค่ะ 자, 여기 누구를 사랑한다고 되어 있어요. บอกไว้ว่าเห็นแก่ใครคะ 예. 마지막 시대가 되면 자기 자신을 사랑하는 이 죄가 충만해진다고 했습니다. บอกไว้ว่าในยุคสุดท้ายเนี่ยค่ะจะมีคนที่เห็นแก่ตัวคนที่รักตัวเองเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ 이 자애가 강한 사람은 자존심이 높고 자기 중심적인 사람이 됩니다. มีหลายๆคนนะคะที่มีตำแหน่งสูงส่งและรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยรักตัวเองทำให้ตัวเองมีความหยิ่งยโสขึ้นมาค่ะ 그래서 주님을 먼저 생각하겠어요? 자기 자신을 먼저 생각하겠어요? ดังนั้นคิดว่าคนเหล่านี้ค่ะจะคิดว่าพระเจ้ามาก่อนหรือว่าตัวเองมาก่อนนะคะ 예. 자기 자신을 먼저 생각하는 사람이 이 자애가 많은 사람인 거예요. ต้องเป็นคนที่คิดว่าตัวเองมาก่อนอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเห็นแก่ตัว 그러니 말씀대로 살지 않고 자기 생각대로 선택할 수 있는 확률이 더 높겠죠. ดังนั้นนะคะเฉลี่ยการที่จะใช้ชีวิตตามความคิดของตัวเองตามเนื้อหนังของตัวเองเนี่ยมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆค่ะ 자, 두 번째는 바로 자만입니다. ต่อไปนะคะอย่างที่สองก็คือความเย่อหยิ่งค่ะ 다른 말로 교만이라고도 합니다. ถ้าพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือหยิ่งยโสค่ะ 자, 이 자만은 자기 자신이 가장 중요하기 때문에 나를 자랑하기 쉽습니다. การที่มันคือการที่ว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยสำคัญมากที่สุดชอบอวดโอ้ตัวเองค่ะ 성경에서 자랑은 죄라고 분명히 하나님 말씀하셨어요. ในพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนนะคะว่าการโอ้อวดการอวดอ้างเนี่ยเป็นบาปค่ะ 성경에 이러한 자랑, 허탄한 자랑은 다 악한 것이다라고 말씀하셨습니다. และในพระคัมภีร์นะคะได้บอกไว้ว่าการอวดอ้างทุกอย่างนั้นล้วนเป็นความชั่วค่ะ 이 세상은 교만으로 가득 찼기 때문에 서로 자랑하기 바빠요. คือในโลกใบนี้ค่ะเพราะว่ามีความหยิ่งยโสก็เลยเต็มไปด้วยการอวดอ้างอวดโอ้เต็มไปหมดเลยค่ะ 예.
온통 TV나 그죠? 휴대폰이나 미디어에는 자랑으로 가득 차 있습니다. อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือทีวีอย่างเงี้ยค่ะมีการอวดอ้างการแข่งขันกันอยู่เต็มไปหมดค่ะ 예. 우리는 무엇을 자랑하고 있어요? เราอวดอะไรคะ 세상 것을 자랑하고 계십니까? 아니면 나를 구원하신 예수님을 자랑하고 있습니까? เรากำลังอวดสิ่งของในทางโลกอยู่หรือว่าเรากำลังอวดความรอดที่พระเยซูคริสต์ประทานให้เราค่ะ 예. 우리는 잘못하면 마음이 교만해져서 자기 자신을 자랑할 수도 있습니다. ถ้าเราคิดผิดนะคะเราอาจจะเกิดความหยิ่งยโสขึ้นมาในใจและทำให้เราเนี่ยอวดอ้างออกไปในทางที่ผิดได้ค่ะ 우리는 교만해져서 세상 것들을 자랑할 수 있습니다. เพราะว่าเรามีความหยิ่งยโสในใจเย่อหยิ่งในใจใช่ไหมคะเราก็จะไปอวดสิ่งของทางโลกค่ะ 이 세상에서 가장 겸손하신 분은 바로 하나님이십니다. คนที่ถ่อมตนถ่อมใจมากที่สุดในโลกใบนี้นะคะก็คือพระเจ้าค่ะ 하나님은 너무 겸손하셔서 자기 몸을 사람의 몸으로 오셔서 버렸습니다. เพราะว่าพระเจ้านะคะถ่อมตนพระองค์ทรงถ่อมตนเป็นอย่างมากนะคะพระองค์ก็เลยทิ้งฐานะของพระองค์เองนะคะลงมาเป็นในลักษณะรูปลักษณ์ของมนุษย์ค่ะ 창조주가 십자가에 죽으셨다는 것은 엄청난 겸손을 말하는 거예요. คือเป็นการที่บอกว่าพระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างมาทุกสรรพสิ่งในโลกใบนี้แต่พระองค์ทรงถ่อมตนค่ะ 예. 여러분 겸손은 마음을 낮추는 겁니다. ทุกคนคะคำว่าถ่อมตนในที่นี้นะคะคือการที่เราถ่อมใจของตัวเองลงค่ะ 예. 자, 교회 안에서 마음이 높아지면 죄가 들어옵니다. ในคริสตจักรเรานะคะถ้าเรามีความหยิ่งยโสเย่อหยิ่งในใจของตัวเองเราเองนะคะ 그래서 교회 안에서 교만하면 마귀에게 이용당할 수 있습니다. ถ้าเกิดว่าเรามีความหยิ่งยโสเย่อหยิ่งในคริสตจักรนะคะมารซาตานก็จะใช้จุดบกพร่องตรงนี้ค่ะมาทำให้เกิดเรื่องที่ไม่ดีขึ้นค่ะ 예. 여러분 나이가 중요한 것이 아니에요. ทุกคนคะอายุไม่ใช่เรื่องสำคัญค่ะ 예. 나이가 많은 사람도 나이가 적은 사람에게 마음을 낮추어야 됩니다. คนที่อายุมากกว่าค่ะก็ต้องถ่อมตนถ่อมใจลงให้กับคนที่อายุน้อยกว่าค่ะ 예. 그리스도인은 교회 안에서든 밖에서든 마음을 낮추는 사람입니다. คือคริสเตียนเรานะคะไม่ว่าจะอยู่ในคริสตจักรหรือว่าอยู่นอกคริสตจักรนะคะเราก็ต้องเป็นคนที่ถ่อมตนถ่อมใจค่ะ 자, 그리고 잠언 13장 10절에 같이 읽어볼까요? และต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นในพระธรรมสุภาษิตบทที่13ข้อที่10นะคะเราจะอ่านพร้อมกันค่ะ ความโอหังมีแต่ก่อให้เกิดการวิวาทแต่ปัญญาอยู่กับผู้ที่รับคำแนะนำ 자, 교만하면 다툼이 일어난대요. บอกไว้ว่าถ้าโอหังถ้ามีความโอหังนะคะก็จะก่อให้เกิดการวิวาทค่ะ 예. 반대로 마음을 낮춰서 겸손하면 하나가 되겠죠. ถ้าในทางตรงข้ามกันนะคะถ้าเราถ่อมตนถ่อมใจลงก็จะเกิดการเป็นหนึ่งเดียวกันขึ้นค่ะ 예. 자, 이 교만하고 자랑하는 마음이 우리 자아의 본성입니다. การที่เรามีความเย่อหยิ่งหยิ่งยโสนะคะนั่นคือตัวตนของเราค่ะ 자, 그리고 세 번째는 자기 연민입니다. และต่อไปนะคะคือการที่เรารู้สึกสงสารตัวเองค่ะ 자, 자기를 불쌍하게 생각하는 마음은 마귀가 주는 마음이에요. การที่เรามีจิตใจที่สงสารหรือว่าเห็นใจตัวเองนะคะจิตใจตรงนี้คือจิตใจที่มารซาตานให้เรามาค่ะ 자신에 대해서 마음이 상하고 슬픈 감정을 가지는 사람들이 많습니다. คือมีหลากหลายคนนะคะที่กำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่เกิดขึ้นภายในใจอย่างความทุกข์ยากความลำบากค่ะ 왜 나에게 이런 힘든 일이 일어났을까? ทำไมชีวิตฉันเกิดแต่เรื่องยากลำบากขนาดนี้ 내 인생은 왜 이럴까? แล้วทำไมชีวิตฉันเป็นแบบนี้ล่ะ 다른 사람은 다 잘 먹고 잘 사는데 나는 왜 이럴까? ทำไมคนอื่นกินดีอยู่ดีแล้วทำไมมีแค่ฉันที่ทุกข์ยากจนลำบากขนาดนี้ 자기 연민에 빠진 사람이에요. เป็นคนที่รู้สึกด้อยค่าตัวเองค่ะ 자기 연민은 육신이 주는 본성이지 하나님 주시는 마음이 아닙니다. คือการที่เราด้อยค่าตัวเองนะคะนั่นคือการที่เนื้อหนังเนี่ยให้เราไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าประทานให้เราค่ะ 성경은 다른 사람을 불쌍히 여기는 사랑을 강조하고 있어요. คือ
다른 사람을 불쌍히 여기는 것을 성경에서는 사랑이라고 말하고 있습니다. คนที่น่าสงสารนะคะ มีบันทึกไว้ในพระคัมภีร์แล้วค่ะว่าเป็นใคร 그런데 구원받은 사람이 자기 자신을 불쌍하게 생각하면 안 되는 거예요. ดังนั้นนะคะคนที่ได้รับความรอดเนี่ยจะมาคิดว่าตัวเองเป็นคนที่น่าสงสารไม่ได้ค่ะ 오히려 자기 연민은 하나님의 일을 방해하게 됩니다. ซึ่งนี่อาจจะเป็นการขัดขวางการทำงานของพระเจ้าได้ค่ะ 자, 그리고 네 번째는 자아 추구입니다. และต่อไปนะคะคือการแสวงหาผลประโยชน์เพื่อตัวเองค่ะ 자, 이 자애가 강한 사람은 자꾸 새로운 걸 추구합니다. คนที่รู้สึกว่ายังตัวเองยังขาดหายนะคะต้องการหาที่อะไรที่เป็นสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองค่ะ 자기가 가지고 있지 않은 것을 자꾸 갖고 싶어 해요. เพราะว่าตัวเองรู้สึกยังไม่พึงพอใจนะคะก็เลยหาอยู่ตลอดเวลาค่ะ 그리고 자아추가 심한 사람은 자기가 가지고 있는 것에 대해서 불만족합니다. ดังนั้นนะคะเมื่อตัวตนของเราเนี่ยรู้สึกไม่พอเราหาอะไรมามันก็รู้สึกไม่พออยู่ดีค่ะ 하나 예를 들어볼게요. เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งอย่างค่ะ 자, 여기 히브리서 13장 5절에 돈을 사랑치 말고 있는 바에 족해라라고 했습니다. ในฮิบรูบทที่13ข้อที่5นะคะบันทึกไว้ว่าท่านอย่าเป็นคนเห็นแก่เงินจงพอใจในสิ่งที่ท่านมีอยู่ 자, 내가 지금 가지고 있는 형편을 불평하고 불만족하는 거예요. สิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้ค่ะเรารู้สึกไม่พอใจและไม่สบายใจค่ะ 그런 사람은 돈의 노예가 되기 쉽습니다. คนเหล่านั้นนะคะต้องการที่จะมีเงินค่ะ 여러분 돈이 부족하시죠? ทุกคนก็เงินไม่พอใช่ไหมคะรู้สึกขาดแคลนเงินใช่ไหมคะ 돈이 안 부족하세요? ไม่ 돈이 부족하지 않으세요? ไม่ขาดเหลือเรื่องเงินใช่ไหมคะ 자, 돈이 부족하다고 생각하는 사람, 만족하지 못하는 사람은 돈이 많아져도 똑같아요. คือคนที่รู้สึกว่าตัวเองขาดแคลนเรื่องเงินไม่พอเรื่องเงินนะคะนั่นก็คือมีความหมายเดียวกันกับคนที่มีเงินเยอะค่ะ 돈이 많아지면 만족할까요? แล้วถ้าเงินเยอะขึ้นนะคะจะรู้สึกพอใจไหมคะ 아니에요. 또 부족하다고 할 거예요. ไม่ค่ะพอมีเงินเยอะก็จะคิดว่ารู้สึกไม่พออีกค่ะ 자, 왜냐하면 성경은 만족, 자기가 있는 것에 불평하지 말고 만족하는 것을 중요하게 생각합니다. คือดังนั้นนะคะในพระคัมภีร์จึงสอนในทางตรงกันข้ามกันนะคะว่าให้เราเนี่ยเรียนรู้พอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ค่ะ 하나님 주신 것에 감사하고 만족해야 됩니다. และรู้สึกพึงพอใจกับสิ่งที่พระเจ้าประทานให้และใช้ชีวิตอย่างขอบคุณค่ะ 사도 바울은 이것을 경건의 비밀이라고 말했어요. บอกอัครทูตเปาโลนะคะอัครสาวกเปาโลเนี่ยก็ได้บอกความลับเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ 자, 여기 내가 어떤 형편에 있든지 궁핍하든지 부하든지 어떤 형편에 있든지 내가 자족하기를 배웠다라고 돼 있죠. คือตรงนี้บอกไว้ว่าถึงแม้ว่าเราอยู่ไม่ได้พูดเรื่องเนื่องจากความขัดสนแต่ว่าอยากที่จะให้เรารู้สึกพอใจในสภาพที่เป็นอยู่ค่ะ 하나님 주신 것에 감사하고 만족하는 것이 경건의 비밀이라고 바울이 배웠다고 했습니다. เปาโลนะคะได้เรียนรู้ว่าการที่พระเจ้าประทานให้เราเจอกับสิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้และเป็นเคล็ดลับค่ะ 하나님 주신 것에 만족하지 못하고 자꾸 달라고 부족하다고 생각하는 것은 육신이 주는 본성인 거예요. การที่เรารู้สึกว่าเราไม่พอใจกับสิ่งที่พระเจ้าประทานให้มาแล้วหาสิ่งใหม่ๆมาให้กับตัวเองอยู่เรื่อยๆนะคะนั่นไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าทรงประสงค์ให้เรามีแต่ว่าเป็นสิ่งที่เนื้อหนังของเราเนี่ยมีอยู่แล้วค่ะ 자, 그리고 다섯 번째는 자기의입니다. และต่อไปนะคะข้อที่5ก็คือรู้สึกว่าตัวเองถูกอยู่เสมอไม่เคยผิดเลย 자, 우리 육체는 자신이 잘못한 거에 대해서는 숨기고 싶고 다른 사람이 잘못한 건 말하고 싶어요. คือมันจะเป็นอาการเหมือนเมื่อเราทำผิดเราอยากจะซ่อนไว้แต่เมื่อคนอื่นทำผิดอยากจะบอกออกมาค่ะ 그리고 자신의 생각을 자꾸 옳다라고 주장하는 것입니다. และคิดว่าสิ่งที่ตัวเองคิดตรงนี้ค่ะเป็นสิ่งที่ถูกต้อง 자, 여기 예수님 당시에
수많은 종교가들이 있었습니다. ในยุคของพระเยซูในตอนนั้นนะคะมีหลายศาสนาเกิดขึ้นมาค่ะ 자, 예수님이 죄를 짓지 않았지만 이 사람들은 자기가 옳다라고 주장했어요. คือพระเยซูคริสต์นะคะไม่ได้ทำผิดบาปอะไรเลย แต่คนเหล่านี้ค่ะ บอกว่ามาใส่ร้ายพระองค์ค่ะว่าทำผิดและคิดว่าตัวเองถูก 자기들은 큰 죄를 지었지만 보이지 않아요. คือตัวเองนะคะทำบาปอันใหญ่หลวงทำผิดทำบาปนะคะ แต่ว่ามองไม่เห็นค่ะ 그런데 예수님을 정죄하고 비판하고 가르쳤습니다. แต่ว่าไปชี้หน้าด่าว่าพระเยซูคริสต์ค่ะว่าทำผิดอย่างนั้นอย่างนี้ค่ะ 자기 의가 강한 사람은 하나님의 은혜에 눈이 가려져 버리는 거예요. คนที่คิดว่าตัวเองถูกเสมอนะคะ คนเนี้ยจะไม่มีทางมองเห็นพระเจ้าค่ะ 자, 고린도서 10장 18절에 옳다 인정함을 받는 자는 자기를 칭찬하는 자가 아니요 오직 주께서 칭찬하시는 자니라. ตรงนี้นะคะในพระธรรม2โครินธ์บทที่10ข้อที่18บอกไว้ว่า เพราะว่าคนที่ยกย่องตัวเองจะไม่ได้รับการรับรอง แต่คนที่พระเจ้าทรงยกย่องต่างหากที่จะได้รับ 자기 자신이 옳다라고 인정되는 것은 내가 하는 것이 아니라 하나님이 하시는 거예요. คนที่คิดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยไม่ได้มากันคนที่ได้รับความชื่นชมมาค่ะ จะคิดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยไม่ได้มาจากตัวเราเองแต่มาจากพระเจ้าค่ะ 내 주장이 옳다라고 곧 이렇게 주장하는 사람은 교회 안에서 하나 되기가 힘듭니다. คนที่คิดว่าการที่เราได้รับการยกย่องแล้วมาจากการกระทำของตัวเองเนี่ยค่ะจะอยู่ในคริสตจักรเป็นเรื่องที่ยากมากค่ะ 하나 되지 않으면 복음이 전해지지 않겠죠. เพราะว่าไม่เป็นหนึ่งเดียวกัน ดังนั้นการที่จะประกาศออกไปก็เป็นเรื่องที่ยากค่ะ 그래서 자기가 옳다라고 주장하는 것은 굉장히 큰 죄입니다. และการที่คิดว่าได้รับการยกย่องเพราะว่าการกระทำของตัวเองอะค่ะเป็นเรื่องที่เป็นบาปค่ะ 그리고 여섯 번째로 자기 합리화입니다. และต่อไปนะคะข้อที่ 6 ก็คือการหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองค่ะ 우리 육체는 항상 자기 자신을 방어합니다. คือร่างกายของเรานะคะเนื้อหนังของเราเนี่ยจะพยายามปกป้องตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ 내 자신의 잘못을 인정하지 않아요. ไม่ยอมรับในความผิดพลาดของตัวเองค่ะ 그리고 다른 사람을 자꾸 비난하려고 하는 것이 자기 합리화입니다. และจะชอบมักพยายามที่จะไปตำหนิคนอื่นอยู่ตลอดเวลาค่ะ 우리는 살면서 이런 죄를 많이 짓게 돼 있어요. เพราะว่าพอเราใช้ชีวิตมาเรื่อยๆนะคะการที่เราจะทำบาปแบบนี้ค่ะก็เป็นเรื่องที่สามารถทำมาได้เรื่อยๆค่ะ 내 마음에 예수님이 앉아 있는 것이 아니라 내 자아가 딱 앉아 있는 증거예요. เพราะว่าในจิตใจของเราค่ะไม่ได้มีพระเยซูคริสต์นั่งอยู่ในใจ แต่เป็นตัวตนของเราเองที่นั่งอยู่ในใจเราค่ะ 자, 일곱 번째는 자의식입니다. และข้อที่ 7 ค่ะความสำนึกในตัวเองค่ะ 자, 자의식은 자기 자신을 정확하게 보고 판단하는 것이 아니에요. คือไม่ได้การที่สำนึกในตัวเองนี้นะคะไม่ได้หมายถึงขออภัยค่ะหมายถึงการที่มองตัวเองค่ะ 자신의 경험과 지식만으로 가지는 선입견을 말하는 겁니다. เป็นการที่มองตัวเองแค่ประสบการณ์หรือว่าการสัมผัสที่ตัวเองได้เจอมา แต่ว่าไม่ได้มองหรือว่าพิจารณาในสิ่งที่เป็นความจริงค่ะ 그래서 마귀가 이걸 자꾸 생각을 주는 거예요. ดังนั้นนะคะมารซาตานนะคะก็เลยใส่ความคิดแบบนี้มาให้อยู่ตลอดค่ะ 나 아무것도 할 수 없는 사람이에요. โอ้หนูเป็นคนทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างค่ะ 난 잘할 수 없어요. หนูทำได้ไม่ดีเลยค่ะ 다른 사람 시키세요. ไปให้คนนู้นทำเถอะค่ะ 이게 자신의 편견과 선입견이잖아요. นี่คือการที่เราเนี่ยรู้สึกด้อยค่าตัวเองค่ะ 이 자의식이 강한 사람은 하나님 말씀에 불순종합니다. คนที่คิดแบบนี้นะคะเป็นคนที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้าค่ะ 자, 그리고 여덟 번째는 자기 고집입니다. และข้อที่ 8 นะคะความดื้อรั้นค่ะ 자, 우리 육체는 다른 사람에게 명령받는 것을 싫어합니다. ร่างกายของมนุษย์เรานะคะคนเราเนี่ยไม่ชอบฟังคำสั่งของคนอื่นค่ะ 맞죠? ใช่ไหมคะ 그런데 그 명령이 하나님 명령이라면 어떻게 해야 될까요? แต่ถ้าคำสั่งนั้นเป็นคำสั่งจากพระเจ้าต้องทำยังไงคะ 복종해야 되겠죠. ต้องเชื่อฟังใช่ไหมคะ 고집을 꺾어야 되겠죠? จะไปดื้อรั้นไม่ได้ใช่ไหมคะ
자, 여기 예레미야 8장 5절 말씀을 같이 읽어보겠습니다. ตรงนี้นะคะพระธรรมเยเรมีบทที่ 8 ข้อที่ 5 เราจะอ่านพร้อมกันค่ะทำไมชนชาตินี้คือเยรูซาเล็มจึงได้หันไปกลับสัตย์อยู่เสมอเขายึดการหลอกลวงไว้มั่นพวกเขาปฏิเสธไม่ยอมหันกลับ 여기 예루살렘이 왜 멸망당했을까요? ทุกคนคะทำไมเยรูซาเล็มถึงพินาศไปคะ 바로 이스라엘 백성들이 거짓을 고집했다. 거짓을 붙잡고 있었던 거예요. เพราะว่าอิสราเอลนะคะยึดการหลอกลวงไว้มั่นดื้อรั้นนะคะ 하나님 앞에 고집을 버려야 되겠죠? แต่จริงๆแล้วถ้าเราเชื่อฟังพระเจ้าเราต้องทิ้งความดื้อรั้นนั้นไปใช่ไหมคะ 고집을 버리면 하나님께 붙들려서 쓰임받는 인생이 됩니다. ถ้าเกิดว่าเราละทิ้งความดื้อรั้นนั้นไปพระเจ้าก็จะทรงจับเราไว้และใช้เราให้เป็นชีวิตที่มีประโยชน์ขึ้นมาค่ะ 그러나 고집을 계속 붙잡고 있으면 마귀에게 붙잡혀서 이용당할 수 있습니다. แต่ถ้าเรายังดื้อรั้นนะคะเราก็จะถูกมารเนี่ยควบคุมและตกอยู่ภายใต้การปกครองของมารค่ะ 예. 자, 여기도 로마서 2장 5절 말씀에도 다만 내 고집과 회개치 아니한 마음이라고 되어 있습니다. และตรงนี้นะคะในพระธรรมโรมบทที่ 2 ข้อที่ 5 ก็บอกไว้ว่าแต่เพราะท่านใจแข็งกระด้างไม่ยอมกลับใจ 예. 고집 부리면 지옥 가잖아요. คนที่ดื้อรั้นนะคะจะต้องตกนรกค่ะ 예. 자, 우리는 하나님 말씀 앞에 자기의 생각을 버려야 됩니다. เรานะคะเมื่ออยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าเราจะต้องทิ้งความดื้อรั้นของตัวตนนี้ออกไปค่ะ 아, 난 내 마음대로 할 거야. ไม่เอาว่าฉันจะใช้ชีวิตตามตัวตนฉันจะทำตามใจของตัวเอง 나는 하나님 말씀보다 내 방식이 더 좋아. ฉันชอบที่จะใช้ชีวิตตามทางของฉันฉันไม่อยากใช้ชีวิตตามพระเจ้า 예. 내 육체가 주는 자기 고집인 거예요. คือตัวตนของเรานะคะจะดื้อรั้นอยู่ตลอดเวลาค่ะ 예. 자, 로마서 8장 7절 같이 읽어보겠습니다. แล้วเราจะอ่านพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อที่ 7 พร้อมกันค่ะ เพราะว่าการเอาใจใส่เนื้อหนังนั้นคือการเป็นศัตรูต่อพระเจ้า ไม่ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติของพระเจ้า และที่จริงไม่สามารถปฏิบัติตามได้ 자, 육신의 생각은 하나님과 원수가 된다라고 돼 있습니다. ความคิดของตัวตนนะคะเป็นศัตรูของพระเจ้าค่ะ 자, 자아가 내 마음에 딱 주인 자리에 앉아 있으면 우리는 죄를 범한다는 사실을 배웠습니다. คือเราก็ได้เรียนรู้มาแล้วว่าการที่เราตัวตนของเราค่ะนั่งอยู่ในใจของเรานั่นคือการที่เราทำบาป 자, 이 8가지 자아의 본성을 배웠죠? และเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ 8 ลักษณะของตัวตนกันแล้วใช่ไหมคะ 예. 그것은 내 마음에 예수님을 끌어내리고 내 자아가 앉아 있는 거예요. นั่นคือการที่เราเนี่ยเอาพระเยซูออกไปจากใจของเราและเราเอาตัวตนของเราเนี่ยมาเป็นใหญ่ในใจของเราค่ะ 자, 이제부터 중요한 질문이 들어갈 수 있습니다. ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปนะคะเป็นคำถามที่สำคัญมากๆค่ะ 이 자아를 어떻게 죽일 수 있을까? แล้วเราจะกำจัดตัวตนนี้ไปได้ยังไงคะ 어떻게 내 마음에 자아를 끌어내리고 예수님을 앉힐 수 있을까? เราจะทำยังไงให้ตัวตนของเราเนี่ยออกไปจากที่นั่งตรงนี้และเปลี่ยนเป็นพระเยซูคริสต์มานั่งในใจของเรา 바로 하나님 하신 일에 집중하는 겁니다. นั่นก็คือเราต้องโฟกัสไปที่การทรงงานของพระเจ้าค่ะ 하나님 말씀을 인정하고 받아들이는 게 중요합니다. การที่เราจะเห็นด้วยเห็นชอบกับพระวจนะของพระเจ้า และรับพระวจนะนั้นมานั่นเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ 자, 갈라디아서 2장 20절 여기 빨간색 글자만 같이 읽어보겠습니다. ในพระธรรมกาลาเทียบทที่ 2 ข้อที่ 20 นะคะเราจะอ่านเฉพาะตัวหนังสือสีแดงค่ะข้าพเจ้าถูกตึงร่วมกับพระคริสต์แล้ว 자, 내가 여러분이 예수님과 함께 십자가에 못 박혀 죽었답니다. ก็คือหมายถึงว่าเราทุกคนและพระเยซูคริสต์เนี่ยได้ถูกตึงร่วมกันบนไม้กางเขนค่ะ 예수님은 언제 죽으셨어요? พระเยซูสิ้นพระชนม์เมื่อไหร่คะ 2000년 전에 죽으셨어요. 2,000 ปีที่แล้วค่ะ 여러분은 안 죽었잖아요. แต่ว่าเราไม่ได้ตายนี่ค่ะใช่ไหมคะ 그런데 왜 내가 예수님과 함께 죽었다라고 돼 있을까요? แต่ทำไมถึงบอกไว้ว่าเราถูกตึงไว้ร่วมกับพระเยซูคริสต์แล้วคะ 예, 바로 예수님이 십자가에서 죽으신 사실을 믿는 사람은 하나가 된다는 뜻입니다. คือนั่นก็หมายถึงว่าเราผู้ที่เชื่อว่าพระเยซูคริสต์ถูกตึงเนี่ยเราก็เป็นหนึ่งเดียวกันที่ถูกตึงกับพระเยซูคริสต์ค่ะ
자, 내가 죽었다는 것은 바로 예수님이 십자가에 죽으실 때 내 자아도 내 육체도 함께 못이 박혔다는 거예요. คือการที่พระเยซูคริสต์ถูกตึงในขณะนั้นนะคะตัวตนของเราเนี่ยถูกตึงไปแล้วพร้อมกับพระเยซูคริสต์ในตอนนั้นค่ะ 자, 이 원리를 쉽게 설명해 보겠습니다. เดี๋ยวจะอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังอย่างง่ายๆนะคะ 자, 그림을 보십시오. ดูที่รูปภาพค่ะ 자, 여기 예수님이죠. อันนี้คือพระเยซูใช่ไหมคะ 네. 여기는 나입니다. ตรงนี้คือฉันค่ะ 자, 여기는 예수님이죠. ตรงนี้คือพระเยซูใช่ไหมคะ 네. 여기는 나입니다. ตรงนี้คือเราค่ะคือฉันตัวเราเอง 네. 자, 예수님이 2000년 전에 못이 박혔습니다. พระเยซูคริสต์นะคะถูกตึงบนไม้กางเขนเมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้วค่ะ 근데 이 사실을 믿는 사람은 나도 같이 못이 박힌 겁니다. ในตอนนั้นนะคะที่พระองค์ถูกตึงเนี่ยเราเองก็ถูกตึงเช่นเดียวกันนะคะ 바로 내 자아가 이미 죽었다는 것을 말해요. นั่นก็คือหมายความว่าตัวตนของเราเนี่ยได้ตายไปแล้วในตอนนั้นค่ะ 이것을 인정하고 믿으라는 겁니다. เรานะคะต้องเห็นด้วยกับสิ่งนี้และเชื่อในสิ่งนี้ค่ะ 자, 여기 책이 있습니다. ตรงนี้นะคะมีหนังสืออยู่ค่ะ 여기 사람이 있죠. ตรงนี้มีคนอยู่ใช่ไหมคะ 네. 자, 여기 사람을 책 속에 집어넣었습니다. คนตรงนี้นะคะอยู่ในหนังสือค่ะ 예. 자, 그러면 이 사람은 지금 어디에 있어요? ดังนั้นคนคนนี้อยู่ที่ไหนคะ 어디에 있어요? อยู่ที่ไหนคะ 낭스. 이 사람은 책 속에 있습니다. อยู่ในหนังสือค่ะ 맞습니까? ใช่ไหมคะ 자, 이 책을 책상 위에 올려놨어요. ถ้าเอาหนังสือตรงนี้วางไว้บนโต๊ะ 이 사람은 어디 있습니까? แล้วคนคนนี้อยู่ที่ไหนคะ 책상 위에 있습니다. อยู่บนโต๊ะค่ะ 맞죠? ใช่ไหมคะ 자, 이 책을 피아노 위에 올려놨습니다. ถ้าหนังสือเล่มนี้อยู่บนเปียโน 이 사람은 어디에 있습니까? คนคนนี้อยู่ที่ไหนคะ 피아노 위에 있습니다. บนเปียโนค่ะ 이해되시죠? เข้าใจไหมคะ 자, 이 사람은 바로 나고 이 책은 예수 그리스도라고 생각해 봅시다. ก็อยากให้ทุกคนนะคะคิดว่าคนคนนี้ค่ะก็คือตัวเราและหนังสือเล่มนี้ก็คือพระเยซูคริสต์ค่ะ 자, 이 책에 이 그리스도가 무슨 일이 생기든지 나는 똑같다는 거예요. ไม่ว่าหนังสือเล่มนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เราเองก็จะเกิดแบบนั้นเช่นเดียวกันค่ะ 구원받을 때 여러분은 그리스도 안에 들어갔습니다. ในตอนที่เราได้รับความรอดนะคะ เราก็อยู่ในพระคริสต์ค่ะเราเข้าไปอยู่ในพระคริสต์ค่ะ 자, 그러면 예수님이 십자가에 못 박았을 때 나는 어디에 있었습니까? ดังนั้นในตอนที่พระเยซูคริสต์ถูกตึงบนไม้กางเขนเราอยู่ที่ไหนคะ 네, 이 사실을 믿는 자는 똑같이 십자가 안에 있는 겁니다. ค่ะ คนที่เชื่อนะคะก็จะเชื่อว่าตัวเองเนี่ยถูกตึงอยู่บนไม้กางเขนด้วยกันค่ะ 그래서 내가 그리스도와 함께 십자가에 못 박혔나니라는 말씀이 이해가 되는 거예요. ดังนั้นนะคะจึงทำให้เราสามารถเข้าใจพระวจนะเมื่อสักครู่ได้ที่บอกว่าเราเนี่ยถูกตึงไว้กับพระคริสต์แล้ว 예수님께 일어난 모든 일은 나에게 일어난 일이 됩니다. ไม่ว่าเหตุการณ์ใดนะคะที่เกิดขึ้นกับพระเยซูคริสต์เหตุการณ์นั้นนะคะก็เกิดขึ้นกับเราเช่นเดียวกันค่ะ 왜냐하면 내가 그리스도 안에 있기 때문에 그런 거예요. เป็นเพราะว่าเรานะคะอยู่ในพระเยซูคริสต์ค่ะ 자, 따라해 봅니다. พูดตามนะคะ 예수님 죽음은 나의 죽음. พระเยซูสิ้นพระชนเราก็ตาย 예수님 부활은 나의 부활. พระเยซูฟื้นคืนชีพเราก็ฟื้นคืนชีพ 성경은 중요한 두 가지를 설명하고 ก็ 있습니다. เรากำลังอธิบายนะคะสองสิ่งที่สำคัญอยู่สองอย่างค่ะ 첫 번째, 예수님이 나를 위해 죽으셨다. อย่างแรกคือพระเยซูคริสต์ตายเพื่อเรา 두 번째는 내가 예수님과 함께 죽었다. อย่างที่สองเราและพระเยซูคริสต์ตายด้วยกัน 네. 자, 내가 죽었다는 이 사실을 알고 이 말씀을 받아들일 때 내 육체를 이길 수가 있는 거예요. ในตอนที่เรารู้พระวจนะนี้และยอมรับพระวจนะนี้นะคะจะทำให้เราสามารถเอาชนะตัวตนหรือว่าเนื้อหนังของตัวเองได้ค่ะ 예.
로마서 6장 6절 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านพระธรรมโรมบทที่ 6 ข้อที่ 6 ด้วยกันค่ะ เรารู้แล้วว่าคนเก่าของเรานั้นถูกตึงไว้กับพระองค์แล้ว เพื่อตัวที่บาปนั้นจะถูกทำลายให้สิ้นไป และเราจะไม่เป็นทาสของบาปอีกต่อไป 자, 우리 옛사람, 우리 자아를 예수님과 함께 십자가에 못 박은 이유가 나와 있습니다. ตรงนี้นะคะมีเหตุผลที่บอกไว้ว่าทำไมคนเก่าของเราถึงถูกตึงไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าค่ะองค์ไว้กับพระเยซูค่ะ 죄의 몸이 멸하여라고 되어 있습니다. นั่นก็บอกไว้แล้วค่ะว่าเพื่อตัวที่บาปนั้นจะถูกทำลายไปค่ะ 자, 죄의 몸이 멸한다는 것은 우리의 육체가 힘이 없다, 무기력해지다라는 뜻을 가지고 있어요. ตัวที่บาปนั้นจะถูกทำลายไปในที่นี้นะคะ หมายถึงว่าเนื้อหนังของเราเนี่ยจะไม่มีแรงที่จะทำบาปอีกต่อไปค่ะ 예, 이것을 알 때 다시는 우리가 죄에게 종노릇하지 않는 겁니다. ในตอนที่เรารู้เรื่องนี้นะคะ เราจะไม่เป็นทาสของบาปอีกต่อไปค่ะ 아, 내 자아가 예수님 죽을 때 같이 죽었구나. อ๋อตัวตนของฉันเนี่ยได้ตายไปแล้วนี่ตอนนั้น 예, 이 사실을 알 때 내 육체가 힘이 빠지고 예수님이 내 안에서 강해지는 거예요. ในตอนที่เรารู้ในเรื่องนี้นะคะ พลังของเนื้อหนังของเราเนี่ยก็จะไม่มีพลังค่ะและเราจะทำตามพระเยซูคริสต์ค่ะ 예, 이것이 우리를 구원해 주신 이유입니다. นี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงได้รับความรอดค่ะ 다시는 우리 자신을 위해서 살지 말라고 말씀하십니다. เพื่อให้เรานะคะไม่ใช้ชีวิตด้วยการทำบาปอีกต่อไปค่ะ 예. 자, 빌립보서 1장 21절 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านพระธรรมฟิลิปปีบทที่ 1 ข้อที่ 21 พร้อมกันค่ะ เพราะว่าสำหรับข้าพเจ้าการมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์และการตายก็ได้กำไร 이제 여러분 안에 사는 분은 예수 그리스도입니다. ตอนนี้นะคะในเรานะคะก็คือมีพระเยซูคริสต์อยู่ค่ะ 예. 자, 이 그림으로 표현하면 이렇게 됩니다. ถ้าให้อธิบายนะคะก็คือเป็นรูปแบบนี้ค่ะ 예. 내 안에 내 안의 주인이 자아가 아니라 예수님입니다. เจ้าของที่นั่งอยู่บัลลังก์ในตัวเรานะคะไม่ใช่ตัวตนของเราเองค่ะแต่เป็นพระเยซูคริสต์ค่ะ 그래서 우리는 내 마음의 주인이시기 때문에 주님이라고 부르는 거예요. ดังนั้นนะคะเรามีพระองค์นั่งอยู่ในใจเราจึงเรียกพระองค์ได้ว่าพระผู้เป็นเจ้าค่ะ 자, 이 의자에 내가 앉아 있으면 아까 8가지 죄를 짓게 됩니다. ถ้าเรามีตัวตนของเราเนื้อหนังของเราเองนั่งอยู่ในใจเรานะคะ นั่นก็คือการที่เรามี8สิ่งที่ทำบาปอยู่ในใจค่ะ 그런데 예수님이 앉아 있으면 9가지 열매를 맺게 됩니다. แต่ถ้าเกิดว่ามีพระเยซูนั่งอยู่ในใจเรานะคะ เราจะมีผล9อย่างค่ะ 자, 여기 갈라디아서 5장 22절에 성령의 9가지 열매가 나옵니다. ตรงนี้นะคะในพระธรรมกาลาเทียบทที่ 5 ข้อที่ 22 นะคะมีคำว่าผลของพระวิญญาณปรากฏออกมาค่ะ 사랑, นั่นก็คือความรัก 희락, ความยินดี 화평, สันติสุข 오래 참음, ความอดทนค่ะ 자비, ความกรุณา 양선, ความดี 충성, ความซื่อสัตย์ 온유, ความสุภาพอ่อนโยน 절제. การรู้จักบังคับตนค่ะ 예, 아까 그 8가지 죄랑은 전혀 반대입니다. คือสิ่งนี้นะคะเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับ8สิ่งที่เราได้เรียนมาเมื่อสักครู่ค่ะ 자, 우리는 말씀에 순종하고 내 마음속에 예수님을 자리에 앉히면 이 열매들이 맺혀가는 거예요. ในตอนที่เราเชื่อฟังนะคะและสิ่งเหล่านี้ค่ะที่เป็น9อย่างนี้นะคะผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยจะปรากฏผลแก่เราค่ะ 예. 자, 그러면 결론적으로 자, 우리를 어떻게 이 자아로부터 해방될 수 있을까 정리해 보겠습니다. ดังนั้นนะคะเราจะมาสรุปกันว่าเราเนี่ยจะสามารถหลุดพ้นจากตัวตนนี้ได้อย่างไรค่ะ 자, 누가복음 9장 23절에 아무든지 나를 따라오려거든 자기를 부인하라고 말씀하셨습니다. ในพระธรรมลูกาบทที่9ข้อ23นะคะบันทึกไว้ว่าถ้าใครต้องการจัดมาติดตามเราให้คนนั้นปฏิเสธตนเอง 나를 부인한다는 것은 내 자아를 죽이라는 거예요. คำว่าปฏิเสธตนเองในที่นี้นะคะก็คือฆ่าตัวตนนั้นไปค่ะ 아, 내 안에 계신 분은 그리스도야. ในตัวเราเนี่ยเป็นพระเยซูคริสต์ 나는 이미 십자가에서 죽었어.
ตัวตนของฉันน่ะจริงๆมันตายไปตั้งนานแล้ว 아, 내 생각대로 살지 않고 말씀대로 살 거야. ตอนนี้ฉันจะไม่ใช้ชีวิตตามความต้องการของตัวเองตามใจของตัวเองแต่ฉันจะใช้ชีวิตตามพระเยซูคริสต์ 이것이 자기를 부인하는 거예요. นี่คือการที่ปฏิเสธตัวเองค่ะ 이것이 내 마음에 예수님을 앉히는 거예요. นี่คือการที่เรานะคะปฏิเสธตัวเองและเอาพระเยซูคริสต์เนี่ยมาไว้ในใจค่ะ 예, 이것은 계속 훈련해야 됩니다. 저절로 될 수 없어요. เราจะต้องฝึกฝนอยู่ตลอดเวลาค่ะ สิ่งนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นมาได้ด้วยตัวมันเองค่ะ 예. 자, 오늘 이 시간에도 자아에게 지배받은, 육체에게 지배받은 사람은 이 말씀과 교제에 참석을 못했을 겁니다. เช่นวันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ อย่างคนที่มีตัวเองมีตัวตนของตัวเองอยู่ในใจนะคะ วันนี้ค่ะก็จะไม่สามารถมาเข้าร่วมการสามัคคีธรรมตรงนี้ได้ค่ะ 그러나 자기를 부인한 사람은 모임에 참석할 수 있고 하나님 말씀으로 은혜를 받을 수 있는 거예요. แต่คนที่สามารถปฏิเสธตนเองได้นะคะ ก็จะสามารถมาเข้าร่วมการสามัคคีธรรมการฟังคำเทศนาได้ค่ะ 예. 자, 여기 로마서 6장 11절 같이 읽겠습니다. ตรงนี้นะคะพระธรรมโรมบทที่ 6 ข้อที่ 11 เราจะอ่านพร้อมกันค่ะ ในทำนองเดียวกันพวกท่านจงถือว่าท่านได้ตายต่อบาปและมีชีวิตติดสนิทกับพระเจ้าโดยพระเยซูคริสต์ 자, 여기 그리스도 예수 안에서 하나님에 대하여는 살아있는 사람으로 여겨라라고 되어 있습니다. บอกไว้นะคะตรงนี้ว่าพวกท่านเนี่ยได้ตายไปต่อบาปแล้วและมีชีวิตติดสนิทกับพระเจ้าโดยพระเยซูคริสต์ค่ะ 자, 여기 여겨라라는 말은 이 사실을 그대로 믿으라 이 뜻입니다. คำว่าจริงๆในนี้อะค่ะมันไม่มีคำว่าตรงนี้นะคะ แต่ว่าคือหมายถึงว่าให้มีชีวิตติดสนิทอยู่กับพระเจ้าค่ะ 예수님 죽을 때 나도 죽었구나라는 사실을 믿으라는 겁니다. คือการที่เราเชื่อว่าเราเนี่ยตายไปแล้วในตอนที่เราเชื่อว่าพระเยซูในตอนที่เราเชื่อพระเยซูคริสต์ค่ะ 예수님 부활하시고 살아나셨을 때 나도 새로운 사람으로 다시 태어났다라는 것을 믿으라는 겁니다. เป็นการที่เราเชื่อว่าในตอนที่พระเยซูคริสต์ฟื้นคืนชีพขึ้นมาเนี่ยเราก็เป็นคนใหม่ที่ได้บังเกิดใหม่ขึ้นมาค่ะ 여러분 살아있는 사람 맞죠? เราก็เป็นคนที่มีชีวิตอยู่ใช่ไหมคะเราทุกคน 영원히 살아있는 사람입니다. เราเป็นคนที่มีชีวิตอยู่โดยพระวิญญาณโดยวิญญาณค่ะ 살아있는 사람은 죽은 일에 관심이 없습니다. คนที่มีชีวิตอยู่ตอนนี้ค่ะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับความตายค่ะ 이 세상 것에 관심을 가지는 것은 바로 죽은 일에 관심을 가지는 거예요. การที่ให้ความสนใจกับสิ่งของในโลกนี้นะคะคือการที่ให้ความสนใจกับสิ่งที่เป็นความตายค่ะ 예, 우리는 하나님께 대하여 산 자로서 예, 살아있는 일, 영적인 일에 관심을 가져야 됩니다. ดังนั้นนะคะเราทุกคนต้องมีชีวิตที่ติดสนิทอยู่กับพระเจ้าโดยพระเยซูคริสต์ค่ะ 자, 그래서 여기 하나님 일에 대해서는 yes, 예라고 말해야 됩니다. ก็คือถ้าเป็นงานของพระเจ้างานของพระเยซูคริสต์เราจะตอบค่ะได้ค่ะใช่ค่ะ 그리고 내 육체, 내 자아가 계속 올라올 때는 no, 안 돼라고 말해야 됩니다. แต่ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเนื้อหนังของเราเรื่องเกี่ยวกับตัวตนของเราต้องปฏิเสธโดยการพูดว่า no ไม่ใช่ค่ะ 이걸 여러분이 선택하시고 훈련하셔야 됩니다. เรานะคะต้องเลือกด้วยตัวเองค่ะต้องฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ 예. 자, 내 자아가 더 이상 지배받지 않도록 나는 예수님과 함께 못이 박혔습니다. เพื่อไม่ให้ตัวตนของเรานะคะมาครอบงำเราอีกต่อไปเราต้องอยู่มีชีวิตติดสนิทอยู่กับพระเยซูคริสต์ค่ะ 따라서 그리스도가 나의 주인입니다. เรานะคะ 그리스도가 나의 주인입니다. พระเยซูคริสต์เป็นเจ้าของเรา 예. 우리의 생각과 우리의 육체를 말씀 안에서 바꾸셔야 됩니다. เรานะคะต้องเปลี่ยนจากการที่เราใช้ชีวิตตามเนื้อหนังของตัวเองตามใจของตัวเองเนี่ยให้มาเป็นตามพระวจนะค่ะ 넘어졌다가 일어섰다가 넘어졌다가 일어섰다가 이거 계속 반복하실 거예요. ถึงแม้ว่าจะล้มแล้วลุกขึ้นมาอีกแล้วก็ล้มอีกแล้วก็ลุกขึ้นมาอีกนะคะก็จะอยู่อย่างนี้ค่ะเป็นการฝึกฝนไปเรื่อยๆ 우리가 의지할 것은 하나님 말씀밖에 없습니다. สิ่งที่เราสามารถพึ่งพาได้นะคะมีเพียงอย่างเดียวก็คือพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 예. 자, 여기까지 말씀드리겠습니다. พระวจนะในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ 예.
기도하겠습니다. อธิษฐานร่วมกันนะคะ 우리를 죄에서 구원해 주신 하나님 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงช่วยประทานความรอดให้แก่เราออกจากความบาป 예수님이 죽으셨을 때 우리도 함께 십자가에서 죽었다는 사실을 배웠습니다. เราได้เรียนรู้ว่าในตอนที่พระเยซูคริสต์ถูกตึงบนไม้กางเขนและสิ้นพระชนม์ในตอนนั้นเราก็ถูกตึงด้วยและตายไปแล้ว 이제 내 안에 사시는 것은 내 자신이 아니라 예수님이라는 것을 배웠습니다. และเราในตอนนี้ไม่ใช่ของตัวเองอีกต่อไปแต่เราเป็นของพระเยซูคริสต์ 하나님 말씀에 순종하며 주님 뜻대로 살 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระองค์ทรงช่วยให้เราสามารถเชื่อฟังและทำตามพระวจนะของพระองค์ได้ด้วยเถิด 우리 육신의 생각을 버리게 하시고 하나님 말씀만 따라갈 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระองค์ทรงช่วยให้เราสามารถสลัดและละทิ้งความคิดของตัวเองออกไปและใช้ชีวิตตามทางของพระองค์ด้วย 오늘 또 방콕교회에서 귀한 복음의 말씀이 증거됩니다. ในวันนี้ที่คริสตจักรกรุงเทพมีการประกาศข่าวประเสริฐอันมีค่าให้แก่คนที่อยู่แถวนั้น 많은 영혼들이 구원받을 수 있도록 역사해 주시옵소서. ขอพระองค์ทรงงานผ่านทางพวกเขาและให้มีจิตวิญญาณหลายดวงได้รับความรอดด้วย 오늘 참석하지 못하신 우리 형제 자매님들 하나님 붙잡아 주시옵소서. และในวันนี้พี่น้องท่านใดที่ไม่ได้มาเข้าร่วมขอพระองค์ทรงติดสนิทอยู่กับพวกเขา 다음번엔 다 같이 만나서 서로 교제하며 하나님을 찬양하게 도와주시옵소서. และขอพระองค์ทรงช่วยให้ในครั้งหน้าพวกเขาเหล่านี้ได้มาเข้าร่วมกันสามัคคีธรรมและมาร้องเพลงสรรเสริญต่อพระองค์ได้ด้วยเถิด 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เอาอธิษฐานในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘.